ดาชิเนิร์ดครับเนิร์ดครับมาแล้วเข้าโค้งมาแล้วครับมาอย่างสวยเลยครับมุมนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการโยธาบอสนะครับคลิปนี้เรามาถ่ายกันที่เมืองตรังนะครับโครงการขยายถนน4 เลนครับตรงควนปลิงครับแถวหน้าสนามบินครับพอเลยแยกควนปลิงมาจะมีช่วงตรงที่เป็น2 เลนครับตรงช่วงนั้นเลยครับจะขยายเป็น4 เลนครับแล้วก็จะทำสะพานข้ามรางรถไฟด้วยครับรถไฟสายกันตังครับเนี่ยด้านหลังนี่เห็นไหมครับไม้กั้นสีแดงครับตรงนั้นจะเป็นรางรถไฟครับตรงนี้คาดว่าจากที่ผมคิดนะครับน่าจะเป็นทางเบี่ยงครับทางเบี่ยงชั่วคราวให้รถได้วิ่งครับก็ตรงนี้น่าจะทำเป็นตอหม้อซ้ายมือจะเป็นตอหม้อรถก็จะเบี่ยงมาวิ่งด้านข้างครับหรือว่าเป็นยูเทิร์นใต้สะพานครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับเดี๋ยวเรามาถามพนักงานกันนะครับก็ตั้งแต่มาถ่ายเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้สอบถามรายละเอียดได้ชัดก็ตรงนี้ก็จะทำอะไรครับมิกตีละฝั่งนะครับฝั่งขวาก่อนครับตรงนี้จะเป็นยูเทิร์นใต้สะพานนะครับสะพานข้ามทางรถไฟครับมาดูงานมิกกันนะครับมิกทีละฝั่งครับงานนี้ก่อสร้างโดยบริษัทซีวิวนะครับเทรดเดอร์แคท140G ครับ ER 70ครับเบอร์70ครับหมายกันลงครับหน้ารถไฟมาครับรถน้ำมิตซูบิชิลงครับไปขึ้นมาแล้วรอรถไฟครับรถไฟใกล้จะมาแล้วครับรถเริ่มจอดรอรถไฟแล้วขบวน168ครับที่กำลังจะผ่านนะครับเป็นรถกันตังกรุงเทพมหานครครับดูรถน้ำมันต่อครับสเปรย์น้ำนะครับหมายกันลงแล้วครับรถไฟมานะครับเป็นรถสินค้าครับฮิตาชิไอเรานึกว่า168ครับที่ไหนได้798ครับแล้วไฟผ่านแล้วมาดูเกียร์เดินต่อครับ
มาดูมุมมองอีกมุมนึงครับฝ่ายข้างถนนดังครับบิดเอวครับบิดเอวช่วยนะครับค่อนข้างเนินแล้วก็ลื่นด้วยครับใกล้จะหมดแล้วครับตรงไหลทางครับเหลือไล่ที่นี่ครับ2-3 รอบครับเติมน้ำอีกครับเพิ่มความชื้นให้กับดินครับก่อนที่จะมิกปูบดอันนะครับเก่าโค้งแล้วครับเก่าโค้งนี่ค่อนข้างจะเนินครับล้อหน้าตั้งบนกองดินนะครับบิดเอวช่วยนะครับดันมาแล้วครับดันมาแล้วเรือมันเข้าโค้งโอ้ม้วนมันเป็นเกลียวเลยครับทำการปูดินแดงนะครับหลังจากที่มิกเสร็จแล้วตีกองมิกแล้วก็ปูครับไม่มีสีดินแล้วก็รถบดอะไรนะไก่V5 21D ตัวใหม่เลยครับสั่นแรงมากครับปูกันต่อครับตั้งแบบนี้ดึงลิ้นลูกลังจากกองออกครับ
ครับเวลาเลี้ยวโค้งครับหลุดเนินแล้วครับเลี้ยวโค้ง